วันนี้เราจะพามาเที่ยวที่พักติดทะเลแสมสาร ที่พักเล็กๆมีชายหาดเป็นของตัวเองด้วยนะคะบรรยากาศดีเงียบสงบมีมุมชิลๆแล้วก็เห็นทะเลทุกหลังเลยเหมาะกับการมาพักผ่อนกับครอบครัวค่ะและมาเที่ยวแบบคนไม่มีรถกันค่ะมานั่งรถไฟไปแสมสารกันหรือว่าการขึ้นรถไฟเนี่ยมันทำยังไงที่นี่สามารถขึ้นรถไฟมาเที่ยวพัทยาก็ยังได้นะคะรถไฟแอร์นั่งสบายแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะลมไม่ตีหน้าสักแอะเลย เราไปถึงที่สถานีจุกเสม็ดแล้วไปยังไงกันต่อรอติดตามชมกันนะคะ แล้วเรามาอัปเดตร้านเหยื่อตกปลาที่แสมสารกันค่ะมีเหยื่อตกปลาขายด้วยปลาเก๋ยหมึกกระตอยนี่กำลังแพ็คเลยนะคะร้านขายปลาสดๆที่ขึ้นจากทะเลเลยมาดูกันว่ามันอยู่ตรงไหนกันถ้าเกิดซื้อนี่มีขายตลอดไหมคะวันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวกันแต่เช้าเลยค่ะไปค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวแบบไม่มีรถกันก่อนอื่นกด Subscribe ให้ก่อนนะคะจะได้มีแรงไปสวัสดีค่ะชาวฟินนาดีวันนี้เราอยู่ที่หัวลำโพงแล้วเราจะไปจุกเสม็ดค่ะเราจะขึ้นรถไฟไปตกหมึกกันดูว่าวัวจะไปรอดไหมนะแล้วไปยังไงหลายๆคนอาจจะไม่มีรถส่วนตัวนะคะหรือว่าถ้าไม่มีรถแล้วเราจะไปตกหมึกที่แสมสารได้ไหมไปเที่ยวแสมสารยังไงเดี๋ยวเราติดตามชมกันค่ะวันนี้นี่สำหรับใครที่ไม่เคยมาจอดรถที่หัวลำโพงนะคะเราขอนำเสนอที่จอดรถหัวลำโพงเข้าจอดได้เลยนะคะจอดเสร็จแล้วก็ออกมารับบัตรจอดรถนะคะที่จอดรถก็กว้างขวางอยู่ทุกคนสามารถมาทางรถไฟใต้ดิน MRT ได้นะคะขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอสถานีเลยการจองตั๋วก็ไม่ยากนะคะจองได้ผ่านเว็บการรถไฟแห่งประเทศไทยจองผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็ไปจองที่สถานีได้เลยแต่เราไปช่วงจุดจีนนะคะก็เลยต้องจองไว้ก่อนแค่เลือกสถานีต้นทางปลายทางวันที่แล้วก็เลือกรอบนะเลือกที่นั่งแล้วก็ชำระเงินนะคะพอมาถึงแล้วเราก็เอาตั๋วที่ปริ้นออกมาแลกที่เคาน์เตอร์เลยนะคะเท่านี้เองเราก็มีตั๋วขึ้นรถไฟแล้วค่ะรถไฟมาตรงเวลานะคะ6:45ขนาดที่นั่งนะคะก็สามารถนั่งได้2คนที่ไม่อ้วนก็กำลังดีมีที่วางขายด้วยนะคะแล้วก็มีแอร์เย็นๆตลอดทางค่ะรถพิเศษนี้วิ่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะผ่านหลายสถานีเลยถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้สถานีไหนก็ขึ้นจากตรงนั้นได้เลยแล้วก็แวะไปเที่ยวได้หลายที่ด้วยผ่านทั้งพัทยาสวนนงนุชอุตภเปาด้วยนะถ้าจะไปแสมสารจะลงอุตภเปาก็ได้แต่วันนี้เรามาลงที่จุกเสม็ดค่ะห้องน้ำรถไฟนะคะมีที่ล้างมือสุขาก็ไม่ได้เหม็นเท่าไหร่นะมีวิวด้านนอกแบบนี้เป็นการเดินทางที่สบายมากๆเลยนะคะไม่ต้องขับรถเองใช้เวลา3 ชั่วโมงกับ25 นาทีก็ถึงแล้วสถานีจุกเสม็ดมีรถ2 แถวเพียบเลยเป็นสถานีที่เปิดได้ไม่นานนะคะแต่ว่าถ้ามีสถานีตลาดแสมสารจะดีมากๆเลยทุกคนจะได้แวะซื้อของไปกินที่ทะเลได้ถ้าคุณจะมาวันธรรมดานะคะไม่มีรถแอร์นะเป็นรถธรรมดาใช้เวลาเดินทางเกือบ5 ชั่วโมงเลยสถานีก็มีประมาณนี้ค่ะการเดินทางไปเที่ยวจุดต่างๆนะคะมีรถ2 แถวให้บริการค่ะไปหาดนางรำหาดนางรองหรือว่าเรือจัดกรีนฤเบศก็มีนะคะสามารถซื้อตั๋วได้ตรงนี้เลยเดินทางไม่ไกลค่ะจากสถานีคุณก็สามารถมาเที่ยวทะเลได้อาจจะมาเที่ยวแล้วตอนบ่ายๆก็กลับก็ได้นะหรือว่าจะมาค้างก็ได้ที่นี่ก็มีที่พักที่โบเคยทำคลิปเอาไว้แล้วหาดนางรำหาดนางรองน้ำใสบรรยากาศดีตอนนี้มาเที่ยวกันได้ง่ายๆแล้วด้วยพาเด็กๆมาเล่นน้ำได้เลยหรือว่าจะขึ้นเรือไปเที่ยวเกาะแสมสารก็ได้นะคะน้ำยิ่งใสเข้าไปอีกวันนี้เราใช้บริการโบ๊ทค่ะเป็นบริการคล้ายๆ Grab นะคะสามารถเลือกไปลงจุดที่ต้องการได้วันนี้เราไปแสมสารค่ะค่ารถ134 บาทแต่ว่า
แนะนำให้จองก่อนประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะจะได้ไม่ต้องรอรถนาน วันนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตแสมสารรีสอร์ท 2024 ที่นี่มีบ้านหลังใหม่แล้วนะ นอกจากมีบ้านเก่าแล้ว ก็ยังมีบ้านหลังใหม่ด้วยจ้าทุกคน สวัสดีชาวฟินนาดีวันนี้เราพามาเที่ยวแสมสารอีกแล้วค่ะแล้วที่นี่แสมสารรีสอร์ทเราเคยมาถ่ายไว้1คลิปนะคะแล้วก็ใครอยากดูเวอร์ชั่นเก่าก็ไปดูคลิปเก่าได้นะคะแต่วันนี้เรามาดูเวอร์ชั่นใหม่ค่ะมีห้องใหม่ถึง4ห้องเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละห้องหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันค่ะแสมสารรีสอร์ทเวอร์ชั่นใหม่นะคะมีลานกว้างๆแบบนี้สามารถเห็นวิวทะเลได้แบบนี้ทุกคนสวยมากเลยใครจะมาตกปลาก็ลองดูได้นะคะแสมสารรีสอร์ทมีบ้านพักติดทะเลราคาไม่แพงนะคะก็เลยทำให้ที่เนี่ยห้องพักเต็มตลอดเลยเพราะฉะนั้นที่พักเขาก็เลยเพิ่มอีก4หลังเพื่อรองรับเพื่อนๆให้มาเที่ยวกันค่ะที่นี่บรรยากาศชิลๆสามารถนั่งรับลมทะเลได้ทั้งวันเลยนะทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านพักกันค่ะห้องใหม่ของแสมสารรีสอร์ทนะคะพักได้3ท่านนะคะราคา 2,800 บาทเก้าอี้แบบปรับนอนได้นะคะสำหรับท่านที่3ห้องน้ำนะคะลึกเข้าไปตรงนั้นมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะบ้านหลังใหม่เนี่ยไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้าพักนะคะแล้วก็ห้ามปิ้งย่างด้วยเพราะฉะนั้นใครอยากจะปิ้งย่างเป็นบ้านหลังเก่าได้เลยค่ะนี่เป็นบ้านหลังเดิมนะคะราคาประหยัดเริ่มต้นแค่ 1,000 บาทอยากดูรายละเอียดไปดูคลิปเก่านะคะเดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนะคะถ้าใครอยากทิ้งกายทิ้งใจมาไว้ที่ทะเลนะคะก็แนะนำให้มาพักที่นี่ค่ะแสมสารรีสอร์ทนะคะมีน้ำทะเลฝั่งนี้ใสแล้วนะคะตอนน้ำขึ้นนี่แบบน้ำน่าเล่นเลยอ่ะดูดีทุกคนกดเข้าไปดูรายละเอียดการจองที่ใต้คลิปนะคะเช้าอากาศดีๆเดี๋ยวเดินออกกำลังกายไปที่หน้าวัดนะคะไปหากาแฟกินเราเดินมาเจอเขาขายปลาด้วยนะตรงนี้มีปลาช่อนทะเลตัวเบลเลอร์เลยนะคะเนี่ยตัวเบลเลอร์เลยโลละ120เองนะแสดง70ไปสิเพียบเลยนะคะไปสิโลละ230นะแล้วก็ยังมีปลาสากด้วยปลาสาก80แล้วก็กระพงดำ100นะโอ้เป็นปลาชาวบ้านจริงๆเลยเป็นบางวันเนาะมีทุกวันก็มาที่หน้าบ้านนี้ได้ต้นแสมสารทำรีสอร์ทด้วยปะคะปลาอินทรีที่นี่นะคะ230นะแต่ละวันอาจจะสดไม่เท่ากันนะคะก็มาเลือกมาถามดูได้ตรงนี้นะทางเข้าต้นแสมสารนะคะผ่านมามีเหยื่อตกปลาไข่ด้วยปลาเก๋ยหมึกกระตอยนี่กำลังแพ็คเลยนะคะนี่เป็นหมึกเหยื่อเหรอคะแล้วกินได้ไหมกินก็ได้นะคะขายกิโลเท่าไหร่หรอ170ถ้าเป็นกล่องกล่องละ100ปลาเก๋ยก็มีขายนะคะอ๋อเป็นแบบฟิตก็มีใช่อันนี้หนูว่าเข้าฟิตหมดเลยเป็นปลาเก๋ยนะคะกล่องละ50 บาทเรามาดูนะคะร้านนี้ถ้าตอนบ่ายๆอาจจะมีปลามาลงนะคะมีปลาเบ็ดจากสปีดโบ๊ทด้วยอันนี้นะคะอยู่ข้างๆวราสิทธิ์นะคะมาซื้อเหยื่อตกปลาได้มีปลาหมึกสดๆแพ็คตอนเช้านะแล้วก็มีแบบแช่แข็งด้วยทั้งปลาเก๋ยปลาหมึกนะคะและเราก็เดินมาเจอร้านกาแฟเล็กๆอีกร้านหนึ่งที่รสชาติดีราคาไม่แพงค่ะ The Little แสมสารกาแฟเข้มข้นดีนะคะร้านเล็กๆอยู่เส้นแสมสารนี่เองแม่ค้าน่ารักด้วยมาอุดหนุนกันได้นะคะราคาก็โอเคนะไม่ได้แพงเย็น45ปั่น60อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้
แฟเขาเข้มข้นใช้ได้นะคะที่นี่เดลิโต้ร้านติดดาว เป็นร้านของชำที่มีอุปกรณ์ตกปลาขายนะคะ ถ้าเกิดขี้เกียจเดินไปปาตู่โยมีซาบิกิต่างๆ โยชาวบ้านน่ารักเชียร์นี่ผีตะโขน หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการแห่ขี้ตาพาเที่ยว กับประสบการณ์การขึ้นรถไฟไปเที่ยวแสมสารกับโบนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รับรองมันแน่นอน